สวัสดีค่ะใครๆครอบครัววันนี้นะคะจุ๊บเอาตัวเมนูฟรุตตี้โยเกิร์ตสมูทตี้มาฝากเพื่อนๆค่ะเมนูนี้นะคะจุ๊บก็จะใช้เป็นผลไม้ค่ะจะมีเป็นราสเบอร์รี่แล้วก็กีวีค่ะเหมาะสำหรับคนเฮลตี้นะคะแล้วก็เป็นเมนูไดเอทได้ด้วยค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมสำหรับเมนูฟรุตตี้โยเกิร์ตสมูทตี้มีดังนี้ค่ะกีวีสดราสเบอร์รี่แช่แข็งโยเกิร์ตรสธรรมชาติน้ำแข็งและน้ำเชื่อมส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวฟรุตตี้โยเกิร์ตสมูทตี้กันเลยค่ะอันดับแรกนะคะจุ๊บก็จะปั่นตัวกีวีก่อนค่ะเพราะว่าเราจะทำตัวสมูทตี้เป็นชั้นๆเนาะแล้วก็จะขั้นกลางด้วยตัวโยเกิร์ตค่ะผลไม้ที่จุ๊บใช้อันแรกก็คือกีวีเนาะจุ๊บก็จะใส่กีวีน้ำแข็งแล้วก็น้ำเชื่อมค่ะลงในนี้เข้าด้วยกันแล้วก็ปั่นด้วยกันเลยแต่ว่าสมูทตี้อันนี้ค่ะจะใส่น้ำแข็งไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเราจะต้องการกินเนื้อผลไม้ด้วยเนาะเราก็จะเน้นไปที่เนื้อผลไม้มากกว่าค่ะอันนี้ก็เป็นกีวีค่ะแล้วก็น้ำเชื่อมแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งค่ะแล้วก็ปิดฝาปั่นได้เลยค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนื้อที่ได้นะคะก็จะเป็นข้นๆแบบนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจุ๊บก็จะมาปั่นตัวราสเบอร์รี่ต่อค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะเอาอันนี้ไปใส่แก้วก่อนค่ะแล้วก็พักไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงมือทำตัวที่2นะคะก็คือตัวราสเบอร์รี่ค่ะทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยค่ะก็คือนำราสเบอร์รี่ใส่กับน้ำแข็งแล้วก็น้ำเชื่อมรวมกันค่ะและจุ๊บจะเอาราสเบอร์รี่ลงก่อนแล้วก็น้ำแข็งค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะแล้วก็ปิดฝาปั่นเลยค่ะโอเคค่ะนี่จุ๊บก็ได้ปั่นตัวราสเบอร์รี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะมาจัดเสิร์ฟใส่แก้วกันค่ะเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่แก้วกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะจุ๊บก็จะใส่ตัวราสเบอร์รี่ก่อนค่ะเพราะว่าจุ๊บจะจัดเสิร์ฟเป็นแบบ4ชั้นค่ะก็จะเป็นราสเบอร์รี่ชั้นแรกนะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตขั้นชั้นค่ะแล้วก็ตามด้วยกีวีค่ะแล้วก็ปิดด้วยโยเกิร์ตอีกรอบนึงค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้เติมตัวราสเบอร์รี่กับกีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะคนแก้วค่ะให้มันเป็นลวดลายข้างๆค่ะจุ๊บจะใช้เป็นตะเกียบค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดตะเกียบนะคะก็สามารถใช้เป็นช้อนหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆถนัดเนาะอันนี้เดี๋ยวจุ๊บก็จะคนกันให้มันเป็นเหมือนเป็นหลายๆรอบๆแก้วค่ะก็เริ่มจากใส่ลงไปให้ถึงที่สุดก่อนค่ะแล้วก็วนประมาณนี้อันนี้ก็เป็นตัวฟรุตตี้โยเกิร์ตนะคะที่จุ๊บได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาออกมาก็แบบนี้เลยค่ะแล้วก็จะเสิร์ฟใส่แก้วสูงแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีทำและอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย